พอเราเขียนเสร็จปุ๊บเราก็ถ่ายกับนิ้งพอถ่ายกับนิ้งเสร็จแล้วเราก็ไปตัดเสร็จปุ๊บลง ทีมงานสัก15 คนได้ไหม คนเดียว เธอพิกซี่เราพิกบันสูอย่าลืมเจอกันเยอะๆนะคะเจอกันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แบร์ฮัก วันนี้นะคะเราจะมาดูชีวิตติ๊กต็อกเกอร์คู่รักอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะคะ ว่าเขาใช้ชีวิตยังไงมีบ้านยังไงอยู่กันยังไงนะคะ อ๋อคนนี้เหรอคนนี้ติ๊กต็อกเกอร์ คนนี้ไงคนนี้ อ้าวเราไม่เข้าบ้านด้วย ไปเข้าบ้านกันลูกนี่ไปดูบ้านกัน วันนี้จะมาสัมภาษณ์นิ้งกับเอิร์ธด้วยนะคะ จะมาเข้าสู่โลกติ๊กต็อกกันค่ะ Happy birthday เฮ้ยไม่ใช่ นิ้งกับเอิร์ธนะคะ คือติ๊กต็อกเกอร์คู่รักอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ไม่แนะนำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ จริงไหม อย่าทำแบบนี้ พวกคุณทำอะไรพวกคุณทำอะไร มี 2 ช่อง ซึ่งเราแยกช่องชัดเจนมาก เราแยกกันชื่อนิ้งอลิสานะคะใน TikTok แล้วนิ้งก็ทำ YouTube ด้วยนิ้งอลิสาเหมือนกัน IG ด้วยคือทุกชื่อเป็นนิ้ง นิ้งอลิสา กับเอิร์ธยามาโมโตะก็ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกัน แต่ว่านิ้งจะลงเยอะกว่านะครับติดตามนิ้งเยอะครับผม ทำไมไม่ทำช่องรวม เพราะว่าจะเลิกกัน อุ้ยเข้ามานี่มีท็อปปิกอุ้ย ไม่ตอนนั้นเข้าบ้านมายังไม่ทันนั่งเลยแล้วคนเมื่อกี้โดนไปแบบเข้าขึ้นหน้าเขาได้เลยข่าวสดเข้าเลย ก่อนอื่นไปทัวร์บ้านก่อนไปทัวร์บ้านเดี๋ยวยาวอันนี้กูว่ายาวแล้ว เปิดประตูเข้ามาเนี่ย ขอเปิดนะ เปิดได้เลยค่ะแต่มันจะลงดูดี อันนี้เป็นโซนกาแฟ จะบอกก่อนว่าตอนแรกเลยอ่ะพี่เอิร์ธอ่ะอินกาแฟมากแบบว่าชีวิตนี้ตื่นมาเพื่อไปกินกาแฟ ถูกต้อง แบบชอบรักในการทำกาแฟอยากชอบดริฟกาแฟอะไรประมาณนี้ใช่แต่นี่เก่าแล้วนะอันนี้คือไม่สามารถทำกินได้เองแบบของจริงอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่นะ แต่ว่าได้คำตอบอย่างของแท้ว่าเราเป็นนักกินกาแฟไม่ใช่นักทำ ใช่ไปซื้อกินฟินกว่า ถูกต้องสุดท้ายตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็ใช้ถ่าย ใช้ถ่าย กับใช้อีกอย่างหนึ่งคุณ วางพัสดุ ไม่ใช่แรงมาก อุ้ยนี่ของส่งมาให้รีวิวหมดเลยเหรอ ใช่อันนี้จะเป็นของรีวิว พี่งานดูดิ แต่คุณมันติดอะไรไม่รู้ มันติดอะไรไม่รู้ ขอโทษนะ อันนี้เป็น อุ้ย เดี๋ยวคุณพี่ซานอ๋อใส่ได้อยู่ห้อง อ๋อแล้วคุณไปเอาของเขามารีวิวแล้วคุณไม่รีวิวอ่ะคุณมาดองไว้ตรงนี้ได้ไงอ่ะ อ๋อถูกต้องยังไม่ถึงคิว ยังไม่ถึงคิว อ๋อ ขอบคุณอาจารย์ คิวเยอะมาก ห้องครัวนะคะ สิ่งที่เราต้องขออนุญาตคือขอเปิดตู้เย็น ได้เฮ้ยไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ไม่มีอะไรใช่ไหม ซันโซวิ่งลงตู้ เฮ้ยเตรียมไว้วะเนี่ย เฮ้ยเปล่านะ เดี๋ยววันนี้นะคะนิ้งกับเอิร์ธจะทำอาหารให้พวกเรากิน ซึ่งบีบไปว่าเป็นเมนูมังสวิรัติอะไรก็ได้กินได้หมด กินข้าวกับติ๊กต็อกเกอร์นะครับ ไม่ใช่แค่กินข้าวธรรมดาฝีมือเขาด้วย นี่เจ้าของบ้านเขาเซตไฟให้เราอยู่ นี่ นะ ค่ะข้างหลังนี่เซตไฟ กล้องมาดูนี่โอ้โห ไม่เอาจริงว่าชีวิตจริงมากอ่ะแบบ โอ้ เฮ้ยสว่างขึ้นมา นี่แล้วบ้านเราก็จะแบบเฮ้ย อันนี้คือชีวิตติ๊กต็อกเกอร์นะ ใช่นี่จัดไฟนะคะ แบบนี้เลยภาพนี้เลย ใช่นี่คือความจริงที่เราทำกันทุกวัน โอ้ที่ใครอยากทำอาชีพติ๊กต็อกเกอร์นะคุณต้องมีไฟ สำคัญมาก อุปกรณ์ต้องเข้าค่ะ อันนี้ตัวเท่าไหร่ไฟ 2 ถ้า เมตร จำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดเซตนี้นะประมาณ 20,000 บวกลบประมาณนี้ มีคนอยากกินแล้วนะ เอาจริง มาพร้อมกันเร็วพี่การ อ๋อไม่ต้องช้อนกลางเลยใช่ไหม เอาเลยค่ะ เอาไหมอยากได้ไหมเอาไหม ไม่เป็นไร พี่รังเกียจหนูไหมล่ะ ขนาดนี้เลย แต่เกรงใจไงพี่ว่าช้อนกลางเถอะช้อนกลาง ได้ไม่มีปัญหาเลย เอาให้ พี่ซานได้ปะเอาจริงๆเอาจริง เค็มนิดนึง ๆเค็มไปใช่ไหม แต่อร่อย กินกับข้าวไงพอดี เออ คนไทยปะคะ กินกับข้าวไงพอดี ได้มีพรสวรรค์แล้วเนี่ย แต่เค็มนิดนึงเนาะ นิดเดียวเอง เพราะว่าหนู นิดเดียว มันคือแบบรสชาติของความตื่นเต้นนี่ อร่อย พอดีของพี่นัวพอดี อันไหนคะ กินอะไรไป กินฟักทองครับฟักทอง เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ คือปกติอ่ะเวลาทำคอนเทนต์อาหารนะเราให้พี่เอิร์ธกินอ่ะ ก็จะแบบว่าแค่นั้น อร่อยทุกเมนูที่คุณท ตีใจ เข้าเนื้อหาเลยพี่ซัน ขอคำทำอะไรกันดีนะ คิดว่าเศรษฐกิจไทยจะดีขึ้นเมื่อไหร่
ตลาดหุ้นลดลงไป 1,380 อยากไปใส่สูตรลงมาคุยกับมึง ไม่ใส่ไปก็ตอบไม่ได้ค่ะ อยู่ดิ แกเริ่มต้นทำติ๊กต็อกที่เอามาหาเงินได้เป็นอาชีพอย่างเงี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่โควิดรอบ2อ่ะ คือเพราะโควิดทำให้เกิดอาชีพนี้ ใช่ หรือต้องการทำสิ่งนี้เป็นอาชีพ เพราะโควิดเพราะว่างคือตอนแรกอะ TikTok อะมันก็บูมในช่วงโควิดรอบแรกเหมือนกัน แต่นั้นก็ไม่ได้สนใจไม่ได้โหลด แล้วพอมารอบ2อะก็เลยว่าอยากโหลดอะเพราะว่าอยากหนีออกจาก IG แบบว่าอยากหนีไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราอะก็เลยโหลด TikTok มาแล้วก็ดูตอนแรกเริ่มแรกจากดูก่อนดู แล้วมันก็เป็นคอนเทนต์ต่างประเทศเยอะมากช่วงนั้นอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบเริ่มจากทำตามคอนเทนต์เขาดีอะไรเงี้ยตั้งกล้องแล้วก็ในคลิปแรกเลยทำตามอะไรเงี้ยแล้วก็ลงไปเล่นๆแล้วก็แบบเริ่มชวนเพื่อนมาเล่นเอฟเฟกต์แล้วก็เริ่มแบบแกล้งแฟนหนูลงไปประมาณแบบ5คลิปอะมีคลิปหนึ่งอะคือเป็นคลิปแบบหักกระดูกอะแล้วหนูใส่มักกะโรนีอยู่ในปากอะแล้วพอพี่เอิร์ธดัดอะหนูก็กัดกรุดให้มันเป็นเสียงกระดูกอะแล้วพี่เอิร์ธก็เฮ้ยเสียงกระดูกคุณหนออะไรเงี้ยคลิปนั้นก็คือ6 ล้านแบบดังอยู่ก็คนก็เข้ามาดูเต็มเลยอะไรเงี้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ไม่รู้แล้วหนูก็แบบเฮ้ยพี่เอิร์ธมีคนดูเราเยอะมากอะไรเงี้ยเป็นแบบสิ่งใหม่อะไรเงี้ยส่วนในมุมพี่เอิร์ธก็แบบ เราคุยกับนิ้งตั้งแต่แรกเลยว่านิ้งเริ่มทำไปก่อนทำติดเสร็จปุ๊บ ก็ทำไปเรื่อยๆไม่ได้หวัง เป้าหมายสูงสุดเคยเอาจริงเคยคุยกับการกับสารตั้งนานว่าอยากทำ YouTube ยังไงก็ เขาอยากเป็น ทำ ยูทูบเบอร์ อยากทำมาก เขามีไฟสูง ตอนนั้น มาก ก็ยืนหยัดกับตัวเองว่าทำ YouTube ยังไงก็ จะเป็นยูทูบเบอร์ ยืนหยัดมา3 ปีละ ยังไม่ได้เริ่มเลย แล้วเสร็จปุ๊บตอนที่นิ้งอ่ะพอเริ่มทำไปเรื่อยๆเริ่มนิ้งรู้สึกจะจริงจังเราเลยอ่ะถ้างั้นเอางี้เอาจริงนะคอนเทนต์มันก็ต้องเดินด้วยเงินเนาะเราเลยอยากรู้ว่าคนที่คนติดตามเป็นล้านอ่ะ ได้เงินกี่บาท ได้เงินกี่บาทเราเลยปลอมตัวเป็น AE แล้วเราก็ทัก น่าเกลียดอ่ะอันนี้บอกได้ บอกได้ปะใช่แต่เราทัก ได้บอกได้ ใช่เราทักไปถามตรงๆเลยว่าเราอ่ะ ให้พี่เอิร์ธทักไปถาม จะมีงานตุ๊กโอ้มั่วขึ้นมา1โปรดักต์ เรทการ์ดเท่าไหร่ เด็ดก่อนเด็ดการ์ด เอาว่าสิ่งที่นิ้งทำอ่ะน่าจะได้ประมาณเท่าไห ไหม ร่ ถ้านิ้งจะเดินทาง เพ ต่อ ราะว่าเราอะตั้งราคากันไม่ถูกเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแพลตฟอร์มใหม่แล้วหลายๆคนอะที่เขามีชื่อเสียงอะเขาเอาแพลตฟอร์มนี้เป็นของแถม อืม ใช่ เขามองว่าแบบว่าเดี๋ยวลงอันนี้ให้แล้วแถม TikTok อะไรประมาณนี้แล้วเราก็เฮ้ยแล้วเราจะไปคิดเงินอะ มันได้หรือเปล่า แล้วเราไม่เคยทำอาชีพนี้มาก่อนว่าแบบคลิปวิดีโอมันจะหาเงินได้อะไรเงี้ยพี่เอิร์ธก็เลยจัดการเลยค่ะ ประมาณ10 คนแล้วคนตามเป็นล้านเลยนะ รายได้เขาต่อ1โปรดักต์หลักพันหมดเลยอะแล้วเป็นหลักพันต้นๆด้วย เพราะมันกี่พันแค่ได้ไหม 2-3 2-3 พัน 2-3 เราบอกนิ้งว่านิ้งหยุดไปทำ YouTube กับเอิร์ธ เพราะว่านี่ขนาดคนตามเป็นล้านอ่ะเขายัง ได้2,000 บาท โอ้ยและ พี่เอิร์ธคือไม่เชื่อใน TikTok แต่หนูก็ทำด้วยความมันไง อืม ความเห็นแฟนแบบตลกเลยทำด้วยความแบบ เก่งมาก เฮ้ยเรามีความสุขก็เลยแบบถ่ายลงเป็นโมเมนต์อะไรเงี้ยก็ลงไปให้หมดอะไรเงี้ยไม่ได้หวังอะไรเลย แล้วจุดที่มันเลย 2,000อ่ะจุดไหนที่เอิร์ธมันแบบเฮ้ยนิ้งพวกเรารอดแล้วเป็นอาชีพ คือพอเราอะลงเยอะลูกค้าก็เริ่มเห็นก็แบบว่ามีทักอะไรเงี้ยแต่ว่าโปรดักต์แรกที่ได้เงินอะก็คือเป็นคนที่รู้จักเป็นเพื่อนพี่เอิร์ธที่เขาทำแบรนด์แปรงสีฟัน ทุกคนรู้จัก แปลงมันดีจริงไอ้นี่แปลงมันดีจริง ตอนนั้นคนตามนิ้งอยู่หลัก หลัก ห หมื่ มื่น น นิ้งเปิดไป 4,000 เลย แล้วเราก็ 5,000 แล้วเราก็ส่งรายการนี้ให้ทุกคนที่ทักมา ว่าเรา 5,000 บาท คอนเฟิร์มคนแรกก็คือโอ๊ต พี่โอ๊ต น่ารักมาก คุณมองเห็นอนาคตของเพื่อนคุณจริง ใช่ โอ๊ตต้อง ขอบคุณมาก แต่ถ้าไม่นับ TikTok อะงานแรกในชีวิตคู่เราอะแบร์ฮักค่ะ อุ้ยอันนี้จ จริ ริ ง ง เหรอ เรื่องจริงคือพี่รู้ป่ะ คุณไม่รู้เหรอ พี่การรู้ไหมตอนที่พวกหนูทำ TikTok ช่วงแรกอะคำถามที่ยอดฮิตเลยนะ พี่สองคนใช่นางแบบในแบบแบร์ฮักหรือเปล่า ใช่ ทุกคลิป ทุก คือ คอมเมนต์ แกเรารู้สึกว่าเราอะโชคดีมากที่เราเลือกคู่นี้เลย ถ่ายกิโมโน ตาถึง ตามมาถึง อันนั้นคืองาน ใช่ แร อัน ก นั้นคืองานแรกในคู่ชีวิตคู่ของเราส เชื่ อ อง ปะ คน 1 ปีเต็มๆในคอมเมนต์จะต้องมีในทุกคลิป ในทุกคลิปว่าพี่สองคนใช่นางแบบในแบบแบร์ฮักหรือเปล่า ของ จริงๆอ่ะนิ้งกับเราอ่ะเป็นพรีเซนเตอร์สันสุ2 คนแรกด้วยมั้ง จริงเหรอ จริง จริงเหรอ จริง อันนั้นคือครั้งแรกที่ทำแบบพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ที่แบบออกกองโปรดักชั่นจริงจัง อืม แล้วไม่ตอนนี้เอิร์ธไม่ทำ YouTube แต่กลายเป็นนิ้งที่ทำ YouTube ค
โอ้ยแรงเนาะเอาจริงๆอ่ะ แต่มันก็จริงอ่ะ เราจะบอกเลยว่าไอ้ช่วงที่นิ้งทำ TikTok จริงจังอ่ะเราก็ได้งานแรกได้งาน 2-3 เราก็ยังแบบเราไม่รู้มันจะไต่ไปได้แค่ไหน แล้วไม่รู้ว่าแพลตฟอร์มนี้มันจะโตยังไง เรามองไม่เห็นอนาคตว่า ไม่เห็น เฮ้ย เลย มันจะเป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญมากในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยยังคงทำอาชีพเดิมไปเป็นพวกแบบโฆษณาไอ้พวกที่ไปแคสไปอะไรอ่ะนั่นน่ะทำแบบนั้นไปสักพักเลย จนนิ้งอ่ะโตขึ้นเรื่อยๆลูกค้าเข้าเรื่อยๆแล้วเราก็มาถ่ายกับนิ้งเรื่อยๆแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันโตว่ะกลายเป็นว่าเรากับนิ้งอ่ะเริ่มจมอยู่กับมันแล้วเราก็เริ่มไม่ไปแคสงานแล้วลองจริงจังกันดิลองมาวางกันซิ ใช่ ว่า แล้วก็จนไปถึงจุดที่บอกว่าจะเลิกกันอ่ะเพราะว่าพี่เอิร์ธอ่ะก็ยังยึดมั่นใน YouTube อยู่พี่เอิร์ธบอกว่าเฮ้ยเราอ่ะต้องทำ YouTube ด้วย เพราะว่าเราควรต้องทำแบบ หลายๆช่องทาง ใช่เขายึด YouTube ก็เลยโอเค YouTube ก็ YouTube สร้างช่องนิ้ง ตั้ง ขึ้นมา ช่องนิ้งอลิสาตั้งกล้องปุ๊บ อืม วันนี้จะทำคอนเทนต์อยากรีวิวของในเซเว่นก็นั่งกินรีวิวสักพักหนึ่งพอมันเป็นแบบ YouTube อ่ะมันยากตรงที่เมื่อก่อนอ่ะหนูไม่ใช่เป็นคนพูดแบบเนี้ยหนูพูด นิ้งเป็นคน หนูเป็นคน พู พู ด ด ไม่ ไม่ เก่ เก่ ง งแบบว่าไม่สามารถอธิบายในสิ่งที่แบบต้องการออกมาได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตึกกักเขาก็แบบมีภาพของเขาหนูก็ไม่หนูก็จะตั้งอย่างนี้อะไรเงี้ยแบบต่างคนต่างมีภาพ แล้วก็มีความแบบอยากได้ในภาพในหัวสูงอะไร แล้ว เงี้ย พอเขาเป็นคนพูดไม่เก่งปัญหามันคือพอเขาพูดแล้วเราไปพูดมันขัดกับความคิดเขาปุ๊บเขาจะแบงค์ ใช่ แล้วเขาก็จะจริงแล้วแบ เสร็ บ จปุ๊บ ไม่ส่งเสริมกันอ่ะ มันเหมือนไม่ได้รับฟังกันสองคนที่พูดออกไปไม่ได้ฟังกันเลยอ่ะ มีจุดหนึ่งที่แบบว่าปิดกล้องอ่ะปิดกล้องเสร็จปุ๊บนั่งคุยกันเลยเริ่มทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้วก็ร้องไห้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนไม่ให้เกียรติกันทั้งคู่ในใจก็เฮ้ยหรือจะเลิกกันเลยอะไรเงี้ย เฮ้ย ตอนนั้นมันหนักมาก ขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนั้นหนัก หูหนัก เลย มากแบบรู้ไม่ให้เกียรติกันเลยอ่ะพูดกันแรง ต้องบอกว่า YouTube เป็นจุดเริ่ม แต่พอมันทะเลาะอ่ะมันก็เริ่มเอาเรื่อง2 3 4 5มาประกอบเต็มไปหมด เสริม มัน ทะลุ กลายเป็นทะเลาะหนัก แล้วจบที่ว่า ก็ไม่เลิก ไม่เลิก ก็เล่นอยู่ทุกวัน ใจ นี้ เย็นๆก็ ก็เลยตั้งใจไว้3 ปีที่แล้วฝากไว้ก่อน อ๋อก็เลยไม่ทำแล้วเอาชีวิตคู่ก่อน มันก็เลยตัดสินใจว่าเลิกทำเลิกถ่าย ไม่ทำ เลิกอะไรไปก่อน YouTube เอาชีวิตคู่ก่อนมาโฟกัสตรงนี้ก่อน ใช่ เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องแบ่งงานแบ่งเรื่องส่วนตัว ใช่ มัน แล้วทีนี้ก็เลยกลับมาที่ทำ TikTok ต่อเพราะว่า TikTok มีความสุข ใช่ YouTube ก็พักไปอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้เราเป็นฟูลไทม์ TikTok เลยไหมวันๆหนึ่งอะทำอะไรอะตื่นขึ้นมาทำยังไง ตื่นขึ้นมาทำ เป็น อะไร อาชีพ บ้าง TikToker ต้องทำยังไง ต้องทำอะไรบ้างต้องคิดอะไรบ้าง อย่างแรกเลย อย่างแรก คือ เลยพากลมไปฉี่ก่อน ไม่ใช่ อย่างแรกเลยอ่ะเป็น TikTok เขาก็จะแบบว่ามีงานรีวิวใช่ไหมคะอันนี้คืองานหลักของเราที่เราอ่ะได้รายได้จากลูกค้า เพราะว่ายอดวิวอ่ะเราไม่ได้จาก TikTok ถ้าจะได้จาก TikTok ก็คือการปักตะกร้าอันนี้ก็คือในสมัยใหม่ก็คือคนมาซื้อของเพราะฉะนั้นลูปในการที่เราจะตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยเราจะวางแผนไว้ทั้งหมดเลยว่า วันนี้เรามีถ่ายอะไรบ้างแล้วเสร็จแล้วปุ๊บหนูก็จะกินข้าวหนูก็ต้องถ่าย เพราะว่าอันนี้จะเป็นคอนเทนต์ส่วนตัว อ๋อ ก็คือต้องแยกออกมาทำส่วนตัวด้วยทำงานลูกค้าด้วย คือเราคิดในหัวมาแล้วว่ากินข้าวรอบเนี้ยกูจะถ่ายอันนี้แน่ๆ ใช่ พอทำกินข้าวเสร็จปุ๊บ ก็จะเริ่มถ่ายงาน อืม ก็จะมีสตอรี่ไลน์ที่คุยกับลูกค้าไปแล้วว่าภาพที่เขากับเราตกลงกันจะถ่ายอะไร ก็ถ่ายเสร็จปุ๊บกินข้าว สมมุติวันนี้จะไปกินอะไรก็ต้องไปถ่าย ส่วน แบบ ตัว 2 ลูกค้า 1 อะไรประมาณนั้น ต่อ อะไร วัน ประมาณต่อวัน ชีวิตเราก็คือมีแฟนเป็นคอนเทนต์ถูกไหม ใช่ มันไม่กดดันเหรอว่ามึงตื่นขึ้นมาเจอหน้ากัน เฮ้ยมึงมาเป็นคอนเทนต์ให้กูแล้วก็ถ่ายคืออยู่แต่ในบ้าน คือจะไม่รบกวนเขาก็คือหนูอะก็จะทำกับข้าวก็จะอยู่ในห้องครัวตัวเองคนเดียว ก็จะทำเขาก็มีแค่หน้าที่กินหนูก็จะถ่ายเขากิน อืม อันนี้ในพาร์ทของนิ้งนะ เฮ้ยเลี้ยงเหมือนหมาเลย ว่าแต่ถ้าในพาร์ทของพี่เอิร์ธอะที่เป็นเพลงอะเขาก็จะมีสเต็ปที่เยอะมาก คือเราอะเริ่มจากการคิดไอเดียอันดับหนึ่งคิดไอเดียเสร็จปุ๊บแล้วก็นึกถึง mood and tone ของเพลงทำเพลงมันขึ้นมาพอทำเพลงเสร็จปุ๊บแล้วก็แต่งเนื้อเพลงพอแต่งเนื้อเพลงเสร็จเอาเนื้อเพลงทั้งหมดเนี้ยมานั่งเขียนสตอรี่ไลน์เราจะต้องทำอะไรบ้างช็อตนี้อะไรนี่คือเป็นสเต็ปขั้นตอนแล้วภาพมันจะชัดมันจะไม่ได้ถ่ายไปเรื่อยแหละเราจะรู้แล้วว่าเราจะต้องถ่ายอะไรบ้าง พอเราเขียนเสร็จปุ๊บเราก็ถ่ายกับนิ้งพอถ่ายกับนิ้งเสร็จแล้วเราก็ไปตัดเสร็จปุ๊บลง ทีมงานสัก15 คนได้ไหม คนที่ ก็15 คนก็นิ้งเอิร์ธพูดไปให้ถึง15นิ้งเอิร์ธ คือผมอธิบายคนดูให้ฟังคือผมมาจากโลก YouTube อืม โลก YouTube มันจะดีตรงที่ว่ามันถ่ายแล้วมันจบ กูลงคลิปเหมือนกูขี้ออกไปมือหนึ่งแล้วสบาย สบายใจเพราะคลิปเป็นยาวแล้วมันจะอยู่ได้ แต่ TikTok คือเน้นปริมาณ ปริมาณ ปริมาณ ความ คือ ถี่ แบบมันเหมือนวนลูปใหม่แต่มันไม่จบสักทีอะมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะ อันนี้เรื่องจริงมาก คือตอนที่หนูอะทำ TikTok ปีแรกอะหนูตั้งเป้ากับตัวเองไว้เลยว่าต้องลงคลิปทุกวัน แล้วพอวันไหนอะที่ไม่ได้ลงอะจะเครียดจะเศร้า วันนั้นจะดาววันนั้นจะแบบว่า จะเศร้าเลยเหรอ เศร้าเลยพี่ฟายแบบว่าเฮ้ย
ทำไมเราไม่ทำมันอะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แกตั้งใจไว้แล้วว่าทุกวันต้อง ใช่ ทำ ที่สำคัญเลยอะทำงานกับแฟนอะมันค่อนข้าง ต้อง ยาก ให้เกียรติกัน ใช่ มากๆเลยอะ แล้วหนู ที่ ก็ สุดในโล ค่อนข้างแบบนับถือคนที่ทำงานกับแฟนอะรู้สึกว่าถ้าทำกันได้อะชีวิตคู่รอดแล้ว เพราะอะไรทำไมถึงยาก หนึ่งเลยก็ มัน คือ มันสนิทกันมันสนิทใจมันพูดกันตรงๆ จนบางทีลืม ใช่ แล้วก็มันใช้อารมณ์ร่วม หรือว่าบางทีอะทำงานจนลืมความสัมพันธ์กันอะ ใช่ใช่ เรื่องเงินอะก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟบางทีอะเราเอาความสัมพันธ์เข้ามาแต่จริง ๆ แล้วอะเรื่องเงินมันละเอียดอ่อนกว่านั้นมาก อืม เช่นสมมติรับงานมาจะแบ่งเท่าไหร่อะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ใช่ ใช่ อย่าง จริงเหรอ หนูแบ่ง ถ้าเกิดไม่ กันเป็นเปอร์เซ็นต์เลยแบบตอนแรกอะ จริงๆอ่ะจะมองว่า50-50มันก็เคลียร์แต่ว่าหน้าที่การทำงาน มั ไม่ น เท่า ต่าง กัน กัน แล้วหนูก็จะแบบว่าอ้าวแต่หนูเป็นคนทำคลิปทุกวันเลยนะ หนูเป็นคนลงเป็นคนทำไมพี่เอิร์ธได้เยอะอะไรอย่าง เอิ เงี้ ญ ย มาช่วยแสดงนิดหน่อย ใช่ใช่ แต่คลิปนี้ ใช่ ทั้งหมดอะหนูเป็นคนทำนะอะไรเงี้ย คือนานๆไปอะมันจะเกิดปัญหา ถ้าเราไม่คุยกันตั้งแต่แรก ตอนแรกก็จะคุยแบบเอาอินสปายเรื่องติ๊กต็อกกันมาเฮ้ย เรื่องหลังเหรอ ติ๊กต็อกกับปัญหาชีวิตคู่นะสำคัญนะ สำคัญนะ แล้วคุณแก้กันยังไงคะจุดลงตัวยังไง ก็คุย ก็แยกช่อง ว่าจะเอา ใช่ อันนี้ก็ถูก อันเนี้ยก็ถูกต้อง อืม หนูก็เลยแยกช่องกัน แล้วก็ อ่า คุยเรื่องรายได้กันแบบจริงจังว่าเราแบ่งกันยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็แฮปปี้ วิธีที่ 2 ก็คือมีทีม มีทีมช่ ช่ ว วย ย ได้ ได้เยอะมาก หนู มี ว่า ทีมตัดต่อมี ที่จะมี ทีม ทีมปีเนี้ย ที่จะมีเร็วๆนี้ เร็วๆนี้ ถ้า ถ้านับ 3 ปีเพิ่งมี เพิ่งมีเมื่อ2 วันที่แล้ว ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงเลยมีทีม เหมือนที่พี่การพูดว่าเหมือนคลี่ออก มันคือคำนี้แหละจริง พี่ ๆมันก็ย้อนกลับมาเรารู้สึกนะ การทำงานของเราสองคนไม่ถูกต้องเราทำงานกัน ทำไม่เป็นอ่ะ ไม่เป็นระบบไม่รู้จักการที่หาคนเก่งมาทำงานให้เรา เราแม่งอีโก้เลือกในความคิดตัวเองว่าโอเคเราต้องทำเองเราจะได้คอนโทรลทุกอย่างได้ ไม่ดี ไม่ไว้ใจใคร ไม่ไว้ใจใครไม่ แต่ ดีเล ซึ่ง ย จริง ๆ แล้วอ่ะคนที่เขาทำอาชีพนั้นนะเขาทำได้ดีกว่าเราด้วย จริง ซ้ำอืม เทรนติ๊กต็อกยุค 3 ปีที่แล้วกับยุควันนี้เลยต่างกันไหมแล้วปรับตัวยังไง เหมือนเปลี่ยนแพลตฟอร์ม ต่างมาก ขนาดนั้นเลยอะ ต่าง ความ มาก รู้สึกอะคือเรารู้สึกว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้ว TikTok คือแพลตฟอร์มที่สร้างครีเอเตอร์ทำให้แพลตฟอร์มเนี้ยมันดีตรงที่ตัดต่อในแอปได้เลย หรือว่าใส่เอฟเฟกต์ในแอปทุกอย่างคือคนสามารถเปิดแอป TikTok อ่ะแล้วถ่ายแล้วทำเป็นคลิปจบได้เลยในแอปเนี้ย สนุกมากแบบ สนุก อย่างเช่น มาก เพลงนี้มาปุ๊บเราจะถ่ายไงให้มันแปลกให้มันแบบไม่เหมือนใครให้มันแบบดังอะไรอย่างเงี้ย อย่าง ใช่ บางทีแบบเราทำเพลงขึ้นมา อยู่ดีๆไปติดเทรนด์ใน TikTok คนก็เล่น ก็ ของ เล่น ตัวเอง โอ้โหมัน คนก็ มาก เล่นแบบเพลงที่เยอะมาก ใช่ สมัย อะไร นั้น อย่าง แบบว่า นั้น ขึ้นเทรนด์เลยนะแบบว่าแฮชแท็ก Google Map อะ อะไรแบบนั้น แต่ตอน แต่ เนี้ย พอยุคเนี้ยมันเป็นยุคของแบบ TikTok Shop TikTok Shop เราพ่อค้า แม่ แม่ ค้า ค้าก็จะ เต็มไปหมด รีวิว ใช่ ของเป็นแอปของการรีวิวซื้อของกัน อืม อะไรเงี้ยมันก็แบบเปิดตลาดให้ผู้คนมีรายได้มากขึ้น อันนี้เป็น ข้อดี เป็นข้อดีอันนี้ แกแล้วโลกเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยสปอนเซอร์ส่งผลไหม ไม่นะ แต่เรื่องนี้แปลกเรา ไม่ รู้สึก นะ ว่าไม่ หนู แต่ว่า ว่าก็เหมือนเดิม อันนี้ก็มันก็เป็นที่ตัวพวกเราด้วยหรือเปล่าแต่ว่า แม้ว่า Engage ก็จะทำความเข้าใจไม่ได้อะ อืม แต่รู้สึกว่าลูกค้าเข้าใจก็เลยรู้สึกว่าเรื่องสปอนเรื่องอะไรไม่ได้ลดลง แล้วคุยงานกันเองไหม คือช่วงปีแรกอะทำกันเองอย่างที่บอกตอนในปีแรกนะคะ เพราะว่าไม่รู้อย่างที่บอกแล้วหนูอะก็แบบกลายเป็นเครียดจัดซึมเศร้าเพราะว่า1คนอะทำหลายอย่างไหนจะตอบไหนจะคุยคิดสตอรี่ไลน์ไหนจะถ่ายไหนจะ นั่ง ตั ๆ ด เราร้องไห้แล้ว หนูพีคสุดเลยนะมีคืนนึงอะนอนหลับแล้วหนูก็แบบร้องไห้ออกมาเพราะเหนื่อยมากทำไมชีวิตแล้วมันเหนื่อยหายวะแล้วก็หัวเราะแบบไอ้เหี้ยเหนื่อยพอเลยเฮ้ยจะมีความสุขแล้วสักพักหนึงเชื่อกูเป็นบ้าปะวะอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่เอิร์ธแบบ ตกใจปะ ก็ตกใจ ตกใจ นะ แบ แต่ บว่า เข้าใจเว้ยนะตอนนั้นมันเหนื่อยจริง มันเหนื่อยมากพี่ชายมันวันหนึ่งอะหนูถ่าย3ตัว ถ่ายงานสปอนนะ3ตัวแล้วไหนจะของตัวเองส่วนตัวมันแบบเฮ้ยมันมีน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยแบบร้องไห้อะไรเงี้ยแล้วจนแบบพี่เอิร์ธก็แบบว่าคุณเราควรมีผู้จัดการเว้ยคนที่ควรมาคุยแทนเราอะไรเงี้ยแล้วหนูไม่เข้าใจไงเราไม่เคยอยู่ในวงการนี้แบบหูผู้จัดการคืออะไรเงี้ยก็เลยแบบคนสนิทที่สุดก็เลยให้พี่ชายมาช่วยซัพพอร์ตตอบเป็นคนตอบให้อะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าถามเรื่องสปอนติ๊กต็อกต่อตัวนี่รับประมาณเท่าไหร่ครับ ได้ปะ ได้ ได้ เป็นหลักได้ปะ อันนี้เผื่อเป็น เป็นช่วง เผื่อเป็น ดีกว่าเป็นช่วง เป็นเลนส์ให้น้องๆ แบบ เออ สมมติว่าใครอยากจะเป็นติ๊กต็อกเกอร์สายครีเอเตอร์นะไม่ได้สายแปะตะกร้านะอันนี้แบบต้องจ้างตัวเท่าไหร่ ไม่เรา 7 หลัก 6 หลัก 10 หลักไม่ใช่ใครก่อน ใครก่อน ไม่เราว่าการตั้งเรทอ่ะมันอยู่ที่หลายๆอย่างหลายๆปัจจัยนะไม่ใช่แค่คนติดตามก็พอนะแต่ว่านอกจากคนติดตามเท่าไหร่แล้วก็ต้องดูด้วยว่าคอนเทนต์ของเราอ่ะมันเกิดขึ้นง่ายหรือเปล่าคือเรารู้สึกว่าการคิดเรทอ่ะมันตามใจฉันนะใน TikTok นะมัน ตามความ โค เข้า ตร ใจ เรทแบบไม่นี่เลยวิธีการคิดของพวกเราก่อนที่จะเป็นเรทนะคือเราอ่ะจะเอาหน้าที่ที่ทำในคลิปหมายความว่ามีอีดิเตอร์คิดเท่าไหร่มีวิชวลเอฟเฟกต์คลิปนี้คิดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือย่
ย่อยๆ เอาต้นทุนมาก่อน ต้นทุนทั้งหมดมาย่อยๆแล้วก็เพิ่มไปอีกสัก 50% 60% อะไรอย่างนี้ ก็ของเราอ่ะคนตาม 900,000 ของเราประมาณถ้าเกิดตัวทำเพลงอ่ะเราก็คิด6 หลักแต่ต้นๆเลย ก็แสน ใช่ หลักแสน หลักแสน เพราะว่าที่หลักแสนอะพี่เอิร์ธอะคือต้องทำเพลงกว่าจะคิดดนตรีกว่าจะแต่งเพลงกว่าจะเอาคีย์เมสเซจที่ลูกค้าให้มาอัดแอปกับสิ่งที่เขาต้องทำเพลงขึ้นมาไหนจะถ่ายไหนจะตัดต่อไหนจะแบบไหนจะ ส่งให้แก้ ใช่ เนอะ ใช่มีการแก้ดราฟต์อะไรอย่างงี้อีกส่งเพลงไปส่งภาพไป พอมันเป็น1 นาทีคนก็รู้สึกว่าโอ้ยมันควรจะคิดถูกๆไปเลยหรือเปล่าหรือว่าอะไรเพราะมันเร็วแต่ว่าจริง ๆ เราอยากขึ้นเรทมากตอนเนี้ยแต่ติดที่ตัวเราเองอ่ะเรารู้สึกว่าที่เราไม่ขึ้นเรทสักทีเพราะเราขี้เกียจหมายความว่าขี้เกียจที่จะทำคลิปอย่างต่อเนื่อง แล้วมึงก็ต้องขึ้นดิ มันก็เลยคุณลูกค้าได้น้อยเหรอ ถูก มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดคิดเรทสูงเกิน แล้วตัวเองแม่งยังทำคุณภาพช่องไม่ดีอ่ะแล้วถ้าเอ็นเกจมันต่ำมันก็รู้สึกไม่ดี แล้วก็เกรงใจลูกค้า ยิ่งคุณลงน้อยใน TikTok เอนเกจก็น้อย ใช่ใช่ แล้วพอรับงานลูก ค ค้าว าม ก็ ส จะรู้สึก ม่ำ ผิ เส ด มอ ใช่ จริงคุณภาพเอิร์ธถือว่าแบบเบอร์ต้นของ TikTok เลยนะ จริง เองอ่ะ จริง การก็พูดอย่างนั้นไปอ่ะเอาไปต่ออีกหน่อยนึง ไอ้นี่ ล้อเล่น อย่างนี้ผมเป็นฝ่ายนายจ้างแล้วกันผมเป็นคนที่จ้างครีเอเตอร์ใน TikTok ค่อนข้างเยอะอย่าง ลูกค้าบอกลูกค้ามาพูดอ่ะคนลุกแล้วอ่ะคุณ ลูกค้ารี เรา วิว เข้าใจฟังกัน เรา ด้วย ทำไม่ได้หรอก ไม่แต่ในมุมมองคนที่ใช้ครีเอเตอร์อ่ะมันก็จะมองได้หลายแบบ อย่างถ้าสมมติเราไปจ้างใครสักคนหนึ่งอ่ะทำเพลงสมมติไปจ้างเอเจนซี่ทำเพลงกว่าเขาจะทำ strategy ทำกลยุทธ์เอาซอสนู่นนี่นั่นแล้วทำ MV อีกมันใช้เงินมากกว่าแสนอยู่แล้ว ใช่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  เพราะฉะนั้นจ้างเอิร์ธอ่ะคุ้มกว่าในแง่ว่าเราได้มีเดียที่เป็นแบรนดิ้งแน่นอนเอิร์ธปิดยอดขายไม่ได้ แต่มันจะเป็นหนึ่งใน marketing funnel คือทำให้คนรู้จักก่อนสร้าง awareness แล้วคุมแบรนดิ้งให้โดยที่กูไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรเลยคือเอิร์ธเป็นเอเจนซี่ในตัว จริง เพราะว่า แล้วที่สำคัญก็คือเอิร์ธ1 คนใช่ป่ะประหยัดทีมงานมาร์เก็ตติ้งคุณได้กี่คนอะ อ่าร วมเงินเดือนไปโอ้โหยังไงจ้างก็คุ้ม 10 หลักค่ะขึ้นเลทถ้าลูกค้าพูดขนาดนี้ รสนิยม พวกเราเห็นด้านดีแล้วมีด้านที่แบบเป็นด้านที่พวกเราไม่มีความสุขแล้วกันมีอะไรอยากแชร์ไหมเพราะว่าทุกคนอะมองปุ๊บอุ้ยแม่งพวกพี่มีเงินทำง่าย1 นาทีเสร็จได้ใช้ชีวิตคู่ด้วย 4 บอกน้องๆหน่อยเผื่อน้องอยากจะเป็นแล้วต้องระวังไว้ คือเหมือนพอเป็นงานจ้างที่มีลูกค้าแล้วที่เราลงแผนไว้อะคือวันนั้นเราก็ต้องทำอะไม่ว่าเราจะทะเลาะกัน หรือเราจะเหม็นหน้าหรือวันนั้นจะไม่สบายหรือวันนั้นรู้สึกแบบเฮ้ย ขายวิญญาณ เราต้องลากตัวเองขึ้นมาถ่าย ไม่งั้นมันส่งไม่ทัน ไม่งั้นมันตัดไม่ทันอะไรเงี้ยเราต้องทำมันอะ เมนมาพี่เอิร์ธไม่ล้างจานโอ้ยสารพัดปัญหาอยู่เหมือนกันนะ จริง แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะใน1 คลิปอ่ะมันมีต้นทุนทั้งหมดเลยนะสิ่งที่ทุกคนเห็นอ่ะเอาจริงๆนะเนี่ยข้าวที่เรากินหรืออาหารที่เราทำอ่ะทุกอย่างมันคือต้นทุนในการถ่ายคลิปอะไรเงี้ยแล้วที่สร้างบ้านหลังเนี้ยมองมันเป็นต้นทุนด้วย เพราะว่ามันก็คือเหมือนสตูดิโออ่ะแบบก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันก็คือต้นทุนที่เราต้องลงทุนกับมันอะไรเงี้ยอันนี้หนูเอามาต่อยอดด้วยแหละ ส่วนของความคิดผมนะปัญหา ผมว่าถ้ายังติดกับคำว่าใช้ชีวิตเป็นคอนเทนต์ไม่ได้อะยากคือสำหรับเราอะตั้งแต่เราทำ TikTok อะเราก็เริ่มไม่เล่นออนไลน์ ไม่เล่นไลน์ไม่ตอบคนอื่น ไม่เล่น IG ไม่เล่น Facebook ไม่เล่นเพราะว่ารู้สึกว่าอยากอยู่กับความสงบ อันนี้เรื่องจริงนะบางทีเราก็ไม่อยากเห็นกล้องอะไร ไม่ เงี้ย อยากอะไรเลยอะ เฮ้ยอันนี้เรื่องจริง ก็เลยทำให้เราว่ามันต้องปรับตัวแล้วก็บาลานซ์ให้ดีระหว่าง ใช่ คอนเทนต์กับการใช้ชีวิต แต่จริง ๆ การที่ใช้ชีวิตและมีคอนเทนต์ไปด้วยกันได้อะมันก็ทำให้สนุกได้ แต่ว่า มันต้องบาลานซ์ แต่พอมัน ดีๆ เยอะจริงๆอ่ะหนูเคยแบบว่าไปหาเพื่อนอ่ะหนูแบบตั้งใจเลยไม่ถ่ายเพราะว่าพอมันเป็นไลฟ์สไตล์เราต้องถ่ายมันทุกอย่างอย่างนี้ใช่ไหมพอไปว่าไม่วันนี้อยากอยู่กับเพื่อน แล้ว อยาก เป็นไง นั่งคุยกับเพื่อนมีความสุขมากอ่ะแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันเหมือนชาร์จแบตแบบว่าเราไม่ต้องแบบหูตั้งตลอดเวลาแบบอุ้ยถ่าย เพื่อนกินอะไร กินอะไรวันนี้กินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบได้หยุดอะไรอย่างเงี้ย บา แล้ว ลานซ์ พักกี่วันต่อสัปดาห์ 2 วันพยายามให้ได้ 2 วัน ก็ถือ แต่ ว่า ว่า เวลาดีนะ แต่จะบอกว่าในวันพักอ่ะ ก็ต้องทำคอนเทนต์ ก็ถ่ายคอนเทนต์เพราะว่าบางทีคอนเทนต์อะมันก็เติมไฟให้เรา เพราะว่า เป็นคอนเทนต์ที่เราอยากทำ ใช่เป็นคอนเทนต์ที่เราอยากทำเพราะว่าบางทีอะโรงงานลูกค้าเยอะอะคนดูมันก็เหมือนดูแอดอะแบบไม่อยากดูอะไลฟ์สไตล์จริง ๆ ของเราก็หายไป เพราะว่าบางทีเราขายแต่ของทำแต่รีวิวคนเขาก็ไม่อยากดูอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าถ่ายในวันที่เราแบบอยากทำอยากถ่ายเงี้ยก็กลายเป็นแบบเติมไฟให้ตัวเองแล้วก็มีความสุขแบบเริ่มบาลานซ์ได้แล้วนะตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตอะเหมือนจะใกล้ๆแบบลงตัวอะไรเงี้ยเพราะที่ผ่านมาคือแบบ อันนี้คือถ้าถ่ายเมื่อ2 ปีหรือปีที่แล้วน่าจะเป็นแบบคลิปซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เคยคุยกับนิมเหมือนกันว่า ถ้าย้อนเวลาไปได้จะย้อนไปช่วงไหน ก็คิดกันไม่ออกเพราะรู้สึกว่าตอนนี้แบบ ดีที่ บา สุด ลานซ์ดีมากเพิ่งจะดีได้แบบนี้มากๆ ใช่ใช่
งั้นถ้าสมมติว่าน้องๆคนรุ่นใหม่อยากจะเป็น TikTok ที่ไม่ใช่สายไลฟ์สดไม่ใช่สายแปะตะกร้าแต่อยากเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์เหมือนพี่นิ้งพี่เอิร์ธเงี้ยต้องทำยังไงบ้าง แล้วแนะนำไหมถ้าเขาต้องออกจากงานหรือเขาต้องแบบอยากเสี่ยงกับชีวิตอะมีอะไรอยากบอกกับทุกคนไหม สมมติว่าทำงานประจำอยู่แล้วก็รู้สึกอยากเป็นติ๊กต็อกเกอร์เลยหนูรู้สึกว่าทำควบคู่ไปก่อนช่วงแรกแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยชอบจริงๆแบบว่าอยู่กับมันได้ลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วเริ่มมีคนเห็นช่องทางเราแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องทำงานควบคู่ไปก่อนแล้วพอแบบตัดสินใจได้แล้วแบบโอเคมีลูกค้าอย่างน้อยเดือนนึงกี่ตัวได้เงินกี่บาทอะไรเงี้ยแล้วเราก็ออกมาทำเลยแบบเต็มตัวนี่ก็คิดว่าทำได้แน่นอน ส่วนคำถามของการที่ว่าจะเริ่มยังไงใช่ไหม อืม ก็มองเรากับนิ้งเลยก็ได้ อืม วิธีการรูปแบบชอบแบบไหนก่อน พอรู้ว่าตัวเองชอบแบบแนวเอิร์ธที่ทำเป็นคอนเทนต์ไปเลยอ่ะก็คือมันก็จะต้องแบบวางแผนเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นแต่ของนิ้งก็คือใช้ชีวิตหาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆถ้าเกิดเจอศาสตร์ตัวเองแล้วหยิบกล้องถ่ายเลยเอาจริงๆนะจริงๆต้องทำเลยอ่ะเราอ่ะเอาแฟนตัวเองเป็นอาจารย์เลยนะ คือในเรื่องความขยันเว้ยเพราะว่านิ้งจะเป็นคนที่ทำแบบคิดได้ปุ๊บอ่ะ จะทำเลย วันพรุ่งเนี้ยไม่ต้องวันพรุ่งเนี้ยคืนเนี้ยคิดแล้วว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรเสร็จพรุ่งนี้ทำเลยผิดถูกช่างมันทำไปก่อนทำลงไปก่อนไม่ต้องสมบูรณ์ เห แบ มือน บ ซานกำลังยิ้มเหมือนซานกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง มากเราคล้ายกันมาก เรารู้สึกว่าต้องมีแบบเนี้ยคือที่เราอ่ะเริ่มทำช่องแบบนี้ได้ก็ให้ทำจับทันทีต้องทำเพื่อต้องทำ ตอบแทนที่เลี้ยงข้าววันนี้ครับ มา โอ้ย อุ้ยมีของขวัญตอบแทนฟักทองผัดไข่และแกงจืดไข่น้ ขอบคุณมา ขอบ ก คุณค่ะ ำแต่อันนี้ไม่ใช่ซองปกตินะคะ มันคือซองอุ้ย คอลแลบกับศิลปินพิกซี่ค่ะทุกคน อุ้ยน่ารักมากเลย เอาเดซาโยวันนี้เราเห็นซองวันแรกพร้อมกับนิ้งกับเอิร์ธ อุ้ยน่ารักมาก เพราะว่า ซองจริงครั้งแรกเหมือนกัน ขอโทษนะ เพราะว่าของเพิ่งเข้าคลังเมื่อวานนี้ อุ้ย อุ๊ย สดมาก โอ้โห นี่เราเห็นไปพร้อมๆกับ CEO เหรอเนี่ย จริง น่ารักไหมคะ น่ารักมาก อุ้ยลูกอะไรพอเป็นซองไม่ได้เลย เป็นเสียงก๊อบแก๊บ เขาได้ยินเสียงเขาได้ยิน ก็ เสียง แก๊ปไม่ได้เลย แกะ อุ้ยหนูขอแกะได้ไหมหนูอยากรู้ว่าหนูได้การ์ดอะไร วันนี้เก่งมากๆเลยนะ อุ๊ย โอ้โหอุ้ยสาวๆให้กำลังใจ แปลกๆละ อุ๊ย แปลกๆละ อันนี้คือลายมือน้อง ใช่ ๆ โอเค แล้วถ้าเขาเขียนนะเธอจะเก็บบ้างไหม เอาจริงดิ้นทางไหนอะล็อกแรกแล้วอะไปเป็นล็อกแรกก่อนแล้วกัน แต่ละซองคือการไม่เหมือนกัน น่ารักมาก โอเค ชอบอ่ะ ไม่ทันทุกคนตามได้ไหม ผมก็มือเปื้อนข้าวโพดอยู่ กินไปก่อนได้ไหมศูนย์แคลเหมือนเดิมค่ะ อุ้ย ชอบเหมือนกัน คุณอันนี้อร่อยมาก มันก็คือน้ำเขียวแต่ว่าที่แบบเป็นถุงอะ อืม เป็นใส่ถุงอะ ใช่ปิดจบวันได้ดีนะคะ ใช่ปิดมือได้ดีมาก มีขนาดยังไม่แช่เย็นนะเนี่ย จริงอร่อยจริงๆอันนี้อร่อยจริงสีเขียวใบเด็กจริง ไว้เด็กเลย ผ่านไหมคะนิ้ง อร่อยมาก 1 2 3 แฮ่